แต้ม3ครับผมแก้วผสมทักสีว่ะวันเวครับแก้วโอ้ยหวานเจี๊ยบมันผสมทักสีเลยมันถือเร็วพูดไปเอื้อประคุณไหมเอาถือไปเลยก้มขาก่อนเอามาขึ้นเนี่ยเอามานี่เอานี่ดีกับกูโอ้